วัสดีครับครัขอต้อนบรับทุกท่านเข้าสู่บาร์ทีชแนลจ้ากับคอนเทนต์นี้นะครับจะเป็นการไปพูดไปคุยนะครับกันในรีแคปนะครับอด็อกแอนด์เพนนะครับมอ่หาเครื่องบินอีาพี9จ้าบูบีแล้วนะจ้อีพีบูบีแล้วนะารองบ้วยเหรอเด้ออืมก่อนจะไปพูดีที่ดคุยกันจะจบแล้นะครับทุกวคนต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนที่มีให้กับพวกเรามาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการสแกนแล้วอันนี้นะครับหรือ สเกนเลยการกด สเกนเลย Subscribe ไลค์หัวใจแชร์นะครับแล้วก็อืมการพูดชื่อเราในทุกช่องทางนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะทุกคนกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพราะว่าคลิปเรามาอืมเยอะ อื โอเคมไปเราไปพูดไปคุยกันก่อนดีกว่ากับเรื่องราวที่ผ่านมาของเอาเครื่องบินมันเป็นอีพีที่มีความน้องเยอะนีดสิ่งมากจริงๆนะน้องอืนีดมอ่ะมันแตะหลายประเด็นนะติดใช่มีความเยอะสิ่งหลายๆอย่างมันแตะทุกเรื่องหลายๆปรัเรื่องบเริ่มปรับเริ่มปรับอืมอืมเริ่มประเด็น ได้แต่เขาจะเข้าไปขยายอะไรอย่างเงี้ยอื long ม distance อืม work หรือไม่ work อ๋ออ่าแปลว่าอะไรสายตายาวเหรอใช่อ๋อ จะ อืบอกมคำถามได้ชัดเจนได้หรือไม่ อ่าเออ รักทางไกล ก็ possible นะในยุคนี้อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละเออมันอยู่ที่บริบทเนาะคืออย่างในอืมเรื่องคือเขาก็ปูมาว่าพอดีโตโต้ก็จะมี business ใช่ไหมแกต้องใช้เวลาเยอะ กับตัวคณิตน้องนิดได้ Magic Airline ใช่ไหมจะต้องไปอือหืออยู่ไกลฉะนั้น เบ long สที่ดูไบ distance อืมมันก็จะเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้มันอาจจะเป็นพอเหมาะพอเจาะเพราะต่างคนต่างอืมมีเวลาน้อยลงแต่ในอีกมุมหนึ่งก็คือการได้เจอกันก็ยิ่งน้อยลงฉะนั้นถ้ารักกันเหนียวแน่นอย่างที่โตโต้พูดก็อาจจะผ่านไปได้แต่ว่าเอาจริงๆในความเป็นจริงโลกนี้นะรักทางไกลรอดน้อยกว่าไม่รอดนะอืมก็แล้วแต่ยุคอะพูดไปแล้วนะจริงๆแล้วอืมถ้าสมัยก่อนนะมันคงจะยากจริงไม่แค่ส่งจดหมายส่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีไลน์อะอ่าสามารถโทรสื่อคุยหาสารกันกันง่ายวิดีโอขึ้นคอลกันได้อะไรเงี้ยมันการสื่อสารมันง่ายขึ้นอืมบางทีอยู่ทางไกลแต่รักกันมากขึ้นก็ได้นู่นนะเออเดี๋ยวอยู่นะทำไมใกล้กันพี่เหมือนมีมากๆก็ประสบตีกันการณ์อ่ะอ๋อแน่นอนจ้ะฉันน่ะ long distance เสมอ เอ้ย เอออื long ม distance เพราะว่าอยู่ใกล้ๆแล้วเหม็น ใช่ใช่ใช่อยู่ใกล้กันเกิดแล้วทะเลาะกันไม่ได้หรอกเออมีความรักอย่างงี้ใช่ไหมก็อยากรู้นะอืมันมมาเขียนเม้นต์กันว่าแบบคิดว่าเวิร์กไม่เวิร์กอะไรยังไงเนาะอืมก็อีพีนี้แปลว่ามันเป็นการแตะประเด็นแบบที่มันต้องรวบมันเนาะอย่างที่พี่ปอนบอกมันอีพีบูบี้อีพีบวยก็ต้องแตะลองบวยลองบวย มันไปที่อีพีลองบวยมันคือก็ต้องแตะทุกอันที่มันจะต้องถูกแก้แล้วไปจบอีพีหน้านะแล้วจะไม่มีอืมคอนฟ lict เลยมันก็ขาด มันก็มันต้องอืมโดยมาตรฐานชีวิตจริงมันต้องมีคอนฟ lict ไม่ใช่ชีวิตจริงมันต้องมีคอนฟ lict ธรรมชาติของชีวิตมันไม่โรยด้วยกุหลาบอยู่แล้วมันก็ต้องมีการเอาคอนฟ lict อืมเข้ามาซึ่งเห็นชัดว่าโอเคคอนฟ lict มาแล้ว Love Long Distance ใช่ไหมอีกคู่หนึ่งก็ Long Distance เหมือนกันถึงแม้จะอยู่ในประเทศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมาใส่ปึ้ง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  EP เดียวเนาะมันก็เลยดูแบบอืมแต่ว่า ไม่มีเวลาให้เราได้เสพลึกเข้าไปอีกนิดนึง ถ้าเกิดเริ่มสักตั้งแต่ EP ที่แล้วนิดนึง แต่ก็อย่างว่าแหละเราเข้าใจเพราะเราสัมภาษณ์คุณโจ้แล้วเนาะคุณโจ้ค่อนข้างชัดเจนว่าอืมอยากให้มันฮีลใจในทุกๆ EP จะไปแตะประเด็นเลิฟทางไกลทิ้งไว้แล้วปล่อยคนเฮ้ยข้ามอาทิตย์เหี่ยวเฉาไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเข้าใจได้ว่ามันเลยมาเริ่ม EP นี้แล้วมันก็พยายามจะให้ มันไปต่อได้ใน EP หน้าโดยที่ EP นี้มันก็หนัก มันก็มีเรื่องอุบัติเหตุอืมเรื่องอะไรเข้ามาแต่มันกลายเป็นแตะแบบเล็กๆน้อยๆไปหมดเนอะมันก็เลยกระจายไปรู้สึกว่าความเข้มข้นในเนื้อหามันเลยอาจจะเบาไปหน่อยในเรื่องของแฟอืมกต์ก่อนเนอะว่าต้องผูกปมให้ชีวิตมันถูกคลายแต่ก็ไม่ได้ติดเพราะว่าความแฟนนั้นมันฮีลใจจริง จริงจริงเขาเลยได้เป็นแฟนกันมากเลยใช่เนาะเนาะอย่างที่เราอืมเห็นก็คือใส่ประเด็นแม่ใส่ประเด็นรักทางไกลใส่ประเด็นไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอนาคตร่วมกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องประเด็นพวกนี้ดีกว่าคุณอื่นบ้างอืมอืม
ก็เห็นด้วยมันก็แต่เล็กๆน้อยๆทุกประเด็นอ่ะนะจริงๆแล้วประเด็นของแม่เองก็อืมก็เข้าใจได้ว่าถ้ามันคลี่คลายเลยทันทีอ่ะมันจะดูง่ายเกินไปอ่ะใช่ไหมแม่กลับมาแล้วเนี่ยกับแบบว่ายังโกรธแม่อยู่อะไรอยู่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคความโกรธมันมีมากกว่าที่จะแบบจะเข้าใจตรงเนี้ยนะเพราะว่าจริงๆแล้วคือถ้าคิดถึงน้องอ่ะตัวอาจจะโกรธน้อยลงเพราะทำพูดของน้องบอกน้องตอนไปเจอแม่มันไม่บอกน้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้องก็คงคิดว่าถ้าดูแล้วเนี่ยน้องตัวอ่ะน่าจะแบบว่าเบากว่าพี่อ่ะไม่ได้แบบว่าโกรธแม่เท่ากับพี่ของตัวเองแต่ว่าเข้าใจเหตุผลโต้ได้แล้วก็เข้าใจเหมือนกันว่าจริงๆแล้วที่มันไม่ให้คลี่คลายอ่ะถือว่าถูกต้องแล้ว EP นี้ความคาดหวังเหรอก็เป็นตามสูตรนะไม่ต้องมีการผูกปมใหญ่เอาไว้ปมหนึ่งเพื่อที่จะพิคลี่คลาย EP สุดท้ายตามสูตรของการเขียนบทซีรีส์อะเนาะอืมก็คือ EP ก่อนสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องมีปมใหญ่ที่แบบว่าอุ้ยดราม่าแต่ก็นั่นแหละก็คือมันมานึกถึงคำพูดที่ป๊อปพูดเมื่อกี้ว่าตอนที่คุณโจ้เขาสัมภาษณ์ก็คือว่าเขาไม่ได้ผูกอะไรไว้ให้แบบว่ามันต้องค้างไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าทุกอย่างมันต้องคลี่คลายภายในหนึ่ง EP จบของเขาอ่ะไม่มีการแบบว่าผูกข้าม EP มีอะไรที่แบบว่าอะไรเงี้ยต้องโศกต้องอะไรดึงดราม่าลบลึกลบอะไรอย่างเงี้ยก็พอจะเข้าใจได้แต่ก็มันเป็นการแตะค่อนข้างที่จะแน่นอนความฟินความสนุกยังมีอยู่แต่การแตะปุ๊บเนี่ยมันดู ไม่รู้สิมันเหมือนภาพตัดแปะอะมันเหมือนภาพตัดแปะไปพอสมควรอืมเป็นภาพตัดแปะไปพอสมควรเพราะว่ามันมีเยอะหลายประเด็นแต่มันไม่ได้ลงลึกสักทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นความพยายามในการเล่าเรื่องเป็นคู่ขนานว่าโอเคคู่ที่หนึ่งนะโตโต้กับน้องคณิตเนี่ยเขาก็ต้องแยกกันอยู่เนาะคนหนึ่งก็ต้องบอกว่าทำงานคนหนึงก็ต้องไปอยู่ที่ดูไบเป็นนักก็ต้องไปรักทางไกลต้องแต่ว่า มันก็ไม่ได้ไกลอย่างที่จริงๆนะเพราะบางทีคนที่ไปเบสที่ดูไบมันก็อาจจะว่าไปเบสช่วงหนึ่งแล้วก็ต้องกลับมาเมืองไทยอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยส่วนอีกคู่หนึ่งเกณฑ์ทหารก็มีเวลาที่ออกจากกรมได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าจังหวะที่เหมือนกับที่เขาใส่มาคือจังหวะที่คู่ทั้งสองคนเริ่มจะรักเริ่มจะเข้าใจกันน่ะมันกับแบบเหมือนมีโชคชะตามาจับให้ทุกคนต้องแยกกันออกไปก็อาจจะถือว่าโอเคถ้าเกิดว่าคิดว่าเออสิ่งที่ตามสูตร ของอีพีก่อนอีพีสุดท้ายมันควรจะมีผูกอะไรไว้ก็น่าจะเป็นประเด็นนี้แหละที่ผูกเอาไว้ว่าตรงที่เรื่องมันเกือบจะลงตัวแล้วมันจะรักกันอยู่แล้วมันจะนู่นนี่จะอยู่ด้วยกันแล้วก็จับแยกก็เฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แต่เขาก็ตอบในเรื่องของเขาได้เขาบอกเลยว่าไม่มีความรักใดที่ไม่มีอุปสรรคแล้วก็ดูวิธีการแก้ไขอุปสรรคของคนทั้งสองคนแล้วก็มันเป็นการแก้ไขอุปสรรคแบบคนโตอะคนที่แตกต่างจากเรื่องของเด็กเนาะ ที่แบบว่าจะต้องมีการมังงอนมันไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต่างกันอ่ะอย่างเรื่องเอางี้แล้วกันถ้าเปรียบเทียบเนี่ยพอเราก็ทำเรื่องนี้มาเรื่องของสารวัตรไทยอ่ะเทียบว่าพอแยกกันอยู่พอไปต้องไปอยู่นู่นร้องงอนน้อยอกน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยก็เขาเข้าใจได้มันคือเป็นวัยเรียนเป็นเด็กแต่เนี่ยความเข้าใจของทั้งคู่อะว่าเนาะว่ามันจะต้องแยกต้องเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันมีมากกว่าเพราะวัยมันก็โตกว่าเพราะว่าเขาจับเรื่องของคนที่เป็นวัยทำงานแล้วล่ะที่มาเรื่องนี้ก็เลยก็ว่าก็รวมๆก็โอเคส่วนเรื่องอื่นนั้นเดี๋ยวก็ให้พี่ใหญ่ช่วยขยายแล้วเดี๋ยวก็อาจแตะจะช่วยกันเหมือนเดิมแตะเนาะเออเราเราโยนเรื่องใหญ่ๆหนักๆให้พี่ปอน แรงมากอ่ะจริงๆไม่มีอะไรใหญ่อะไม่มีอะไรหนัเออกอันนี้ขอือมเริ่มต้นจากอันนี้ก่อนขอชื่นชมเตตะวันก่อนอืพี่ว่ามอืมพี่ว่าเป็นแม่เนาะซีนคุยจริงแม่กับแม่เนาะโอ้โหมันมันเล่นแบบโอ้มันเล่นคือจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้อยากกอดแม่มากรัก อืมอืมมันเห็นความรักแม่อยู่ในสายตา แต่มันมีความน้อยใจมหาศาลที่มาบดบัง แล้วก็มันมีวิธีการเล่นที่มันแบบโอ้โหเป็นก้อนใหญ่มากที่แบบคำว่าคิดถึงมันก้อนใหญ่มากอ่ะแต่ว่าอีความโก้อ่ะอีโก้อ่ะมันทำอืมให้พูดไม่ได้อ่ะความความไม่ได้เกลียดนะไม่ได้เกลียดแม่นะงอนคือต้องใช้ช่วงเวลาที่มันถูกต้องหมายถึงว่ามันต้องมีห่วงเวลาที่ คือตอนที่พังงะเจอรอบแรกอ่ะคือเจอแบบโอ้โหเจอแบบเจอแต่ว่าวันเนี้ยมีคำว่าแม่แล้วนะเขาหลุดเรียกคำว่าแม่อืมมาแล้วเขา
คือมันคลายเองอะเนาะในที่สุดเขาก็แบบว่ายอมคราวที่แล้วไม่มีคำว่าแม่เลยทั้งสิ้นแต่ว่าวิธีการเล่นน่ะโอ้ยไม่ไหวมันไม่ไหวจริงๆมันคือเล่นเรารู้สึกได้เลยแบบว่าหูเตการแสดงไปไกลมากหลุดความเป็นตัวเองไปไกลมากวิธีการเล่นแบบนี้แล้วมันเล่นแบบน้อยใจแบบผู้ใหญ่ ที่โตแล้วโตมากๆแล้วโตแบบอีโก้มันจัดมากๆอีโก้อืมมันจัดมากๆมันแบบโอ้โหมันเขาเล่นมันไม่เหมือนแบบไม่เหมือนแบบวัยรุ่นงอนแม่เนาะโกรธแม่งอนแม่อืไม่เหมือนเลยไม่เหมือนแบบคนที่แล้วไม่เหมือนแล้วก็ไม่ใช่คนเกลียดแม่ด้วยเล่นทั้งๆที่มีความรักความคิดถึงความอยากคือถ้ากอดได้อ่ะอีโตโต้อะกอดแม่หนักกว่าต้นหลิวอีก อืมก่อนแม่แน่นกว่าต้นหลิวอีกเพราะมันเป็นคนโรแมนติกอืมอืมมันรู้ว่าการกอดมันสำคัญแค่ไหนมันรู้แล้วมันโหยหาการกอดของแม่มากกว่าการกอดของต้นหลิวอีกเพราะว่ามันเป็นโปรเทคเตอร์มันไม่สามารถล้มแล้วพิงหลังให้ใครได้มันต้องเป็นหลักคนอืมแบบนี้แหละที่ต้องการการกอดที่สุดเพราะต้นหลิวมีมันกอดแล้วแต่กอดแม่เพิ่มก็ถือว่าเป็นกำไรแต่มันน่ะไม่มีถ้าถือว่าในครอบครัวนะถูกปะล่ะอย่างเงี้ยแต่อืมตอนนี้ที่เขามีคือคณิตถูกไหม คือแบบส่วนตัวพี่ว่าหูซีนนั้นคือสำหรับพี่นะวิธีการยืนการคอมโพสของเตคือดีชิบหายอืมดีชิบอืมหายแล้วมันเป็นซีนริมน้ำเนาะพี่ว่าคุณโจโจ้เขาเลือกที่จะถ่ายแบบเนี้ยคือที่บ้านด้วยมันต้องหนึ่งคือที่บ้านสองคือมันต้องออกมาพูดริมน้ำอ่ะอืมมันแล้วแม่ก็มันส่งดีแล้วมันเป็นซีนกลางคืนเนาะมันอืมมันอึมครึมไปหมดมันความรู้สึกไปหมดอะไรเงี้ยแล้วเจอแม่ที่ส่งแบบแม่สู้มือมากอ่ะ อืมแม่สู้เลยอะแบบแม่โหก็เล่นดีนะโอ้โหแม่เล่นดีแสดงดีเล่นดีส่งดีเลยอะไรอย่างเงี้ยรีอืมแอคแม่ก็ดีรีแอคเตอืมก็ดีซีนนั้นพี่รู้สึกแบบเป็นอืซีนนิดมเดียวนะที่มันกระชากแล้วมันทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างสภาวะของความเป็นมนุษย์นะว่าอืมมีการเติบโตอย่างไรใช้ชีวิตอย่างไรอืมแล้วก็ตัวละครตัวเนี้ยมี ตกอยู่ในสภาวะไหนกำลังต้องการถ่ายทออืมดอารมณ์อะไรมาหาเราอะไรเงี้ยมันเป็นการปฏิเสธที่โคตรจะโหยหาการกอดเลยสำหรับพี่นะโคตรจะโหยหาอืมการกอดเลยคือฉีกฉีกเช็คอะส่วนตัวมันคือแบบโอ้โหแม่เปลี่ยนเป็นกอดได้ไหมถ้าแม่เข้ามากอดเนี่ยแม่งยังจะดีกว่าการยื่นเช็คให้อะเข้าใจปะ เข้าใจพี่ไหมคือืมอมันอาจจะปฏิเสธนะถ้าแม่เข้ามาก่อนแต่พี่ว่าแบบโอ้โหมันคงปฏิเสธแล้วแต่เราคงน้ำตาแตกกันชิบหายเลยอะถ้ามันเล่นนึกออกปะถ้ามันเล่นซีนนี้อืมกันแบบนั้นแล้วแม่เข้าไปกอดแทนที่จะเป็นให้เช็คอะโหแตกตายและตายนี่ขนาดพูดยังรู้สึกแบบโอ้โหมหาศาลเลยอะมันอืมมันเล่นค่ะบางดีทีมันจังหวะมันไม่ได้ถูไงกหมายถึถูก งว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่แบบเจอแล้วจะมากอดได้นะเวลานี้แต่ใจอ่ะมันไปกันแล้วแหละใช่หมายถึงว่าอันนี้มันคือเป็นใช่เลเยอร์ใช่ของความใช่รู้สึกที่เราถอดทุกออืย่างออกมหรือว่าล่ะถอดอืมอันนี้ออกอืมอะไรเงี้ยแต่พอคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าโอ้โหแม่งถ้าเข้าไปกอดนะขี้แตกเลยตายเลยอะไรอย่างเงี้ยคืออืมคือแม่เขาก็ไม่ได้เป็นคาแรคเตอร์ที่จะเข้าไปกอดด้วยอยู่แล้วไม่มีการขอโทใช่ษแล้วเข้าไปใช่กอดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แค่ให้โอกาสอืมแม่ได้ปะล่ะแค่เนี้ยคือมันสวนแบบปั๊บอะมันสวนแบบจริงๆเตได้โต้ได้แม่ดูจังหวะการพูดดิจังหวะการสู้คนอ่ะเห็นปะ ได้แม่ไหมได้แม่มากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาใหม่ขนลุกใหม่กับซีนนั้นชอบจังเลยชอบในขณะที่นิววี่ซีนที่เล่นกับเตตะวันทุกซีนที่เข้าเป็นเสิร์ฟแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กมัมโอ้ตายแบบมันหวานดีมันงามเขาเป็นชื่นมันแบบเขาเป็น หูยแฟนแฟนอ่ะแฟนแฟอีดนไม่อีดเลือไม่ดออกมาฉันไม่แฟนตรงไหนเออเลือดสีคาราเมลนะเธอเชื่อฉันไหมไม่แดงอ่ะเลือดต้องสีคาราเมลเพราะมันสีชหวามพูรสน คาราเมลอย่างงี้ใช่ไหมเออโอ้อืยมคุณเบื่อมันแล้วดูแบบสีหน้าสีตาความแบบอเนาะลุ่มเจาะบนใบหน้าคนแล้วโอ้ตายละเดี๋ยวนะขออีกทีสิอะไรนะอืม
ควา อาม รม อา ณ์ รมณ์ เยาะ เจาะอะนึกออกไหมคือแบบความแบ อื บ ม เยิ้มไปหมด บนหน้ามันแบบคนแบบ เหรออย่างงี้เหรออย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย มันมีความแบบ แล้วมันเชื่อ เพราะว่ามันรู้ว่าแฟนมันเป็นคนแบบนี้ อืม อะไรอย่างเงี้ย มันดูรู้สึกโอ้ตายแล้วฉันโอ๊ยเขาเล่นกันเลิ ถู ศจัง ก เล แล้ว ย มัน อะ ก็ไอ้นี่ด้วยแหละ มวยถูกคู่ เพราะถ้าเกิดโตโต้ไม่คลั่งรัก คแล้วณิ ก็ไม่ได้ทำใแหบ้บ อาไม่ รุมเจาะได้ขนาด อา นี้ รุมเจาะ อารุม อา เจาะ รุมเจาะได้ขนาดนี้ เอ อืม อ มันต้องอย่างงี้แหละ แล้วพี่ว่าแบบ โอ้โฮ แบบวันนี้มัน คือเดิมที่เราดูมา มันดูเป็นซีนคู่ชีวิตเยอะ สแปร์ อะไรอย่างเงี้ย ใชแล้วพอ ่ วันนี้มันดูเป็นเหมือนแบบ โอ้โฮ ตายห่าแล้ว เราชอบคำหนึ่งที่ตัวละครมันบอกว่า มันจะจีบอย่างงี้แหละ มันจะจีบทุกวัน อืม จีบไปจนแก่ อืม ซึ่งมันจะจริงไม่จริงไม่รู้ ไม่รู้ ตอน แเนตี่ ้ย โมัอ้โฮ นจริ ใจ ง ฟแลู้วมัน มาก ใจ เล ฟู ย อืใจฟู ม มาก เจอคำนี้เข้าไปมัน อืใจฟู ม มาก แล้วมันยิ่งทำให้เรารู้สึกได้เลยแบบว่า ในจังหวะหนึ่งที่ชีวิตมันถึง crisis เนาะ ใช่ มันนึกถึงหน้าคนแบบนี้จริง ๆ อะ มันนึกถึงหน้าคนที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย อืม อืม คือสถานการณ์น่ะ คือส่วนตัวพี่รู้สึกว่า การใช้ turbulence แบบนั้นกันขึ้นมา มันโคตรจะไม่จริงเลย แล้วถ่ายก็ดูไม่จริงมาก ๆ สถานที่เอย ความใด ๆ เอย อะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบ อืม มันดูโคตรจะไม่จริงเลย แต่มันดูโคตรจะจริงในแง่ของความรู้สึกในความไม่ปลอดภัยในชีวิตเลย อืม โคตรจะจริงอืแบบนี้เลย ม คือ เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า อย่างที่ดอกเตอร์บอกว่า ภาพมันเป็นเหมือนภาพตัดแปะ มันเหมือนภาพคอลลาจอะว่าอยากใส่อะไรเข้ามา อะไรอย่างเงี้ย แต่วิธีการใส่อะไรเข้ามาปุ๊บของตัวละครน่ะ มันคือความไม่มั่นคงในชีวิตเลยสักอย่าง อืม การมีอืแม่ม เข้ามาทั้ง ๆ ที่มั่นคงแล้วนะ แต่ชิบหายแล้วมาสั่นคลอนความรู้สึก ถูกเปล่า อื การ ม จับใบดำใบแดง การต้องไปเป็นทหารเพื่อือจับใบม ดำใบแดง การได้เป็น การได้เป็น ลูกเรือสายการบินใหม่ ที่มันอนาคตดีขึ้น เอ แต่อ ก็สั่นคล แล อ้น ว อืประกอบม กับเนี่ยสถานการณ์ อื ที่ ม มันเป็น situation เนี่ย ที่มันเป็นแบบ turbulence อย่างเงี้ย มันคือความไม่มั่นคงในชีวิตเลยนะ มัน เราเห็นความหวานแทรกมา เราเห็นความหวานเป็นเส้นนำมาโดยตลอดนะ แต่เขาแทรกแบบนี้เข้ามาเนาะ อื เขาแทรม กอีแบบนี้ขึ้นมา เขาแทงแบบแทงเรายับเหมือนกันนะ แล้วแทงสุดท้ายอะมันแทงด้วยภาพที่มันไม่จริง เพราะมันเป็นภาพแบบ อะไรอะ กู้ภัยภายนอกมันเข้าไปช่วยในสนามบินได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกเปล่า อืม มันโคตรจะไม่จริงเลยอะ แต่มันโคตร อย่างที่พี่บอกเนาะ มันโคตรจะจริงกับความรู้สึกเลย เพราะว่าถ้าตอนนั้นซีนนั้นไม่เป็นโตโต้เข้ามา เราคนดูไม่จบ อืม ไม่จอืบ ม เพราะว่าเราไม่รู้สึกว่า เราเห็นความปลอดภัยของตัวละครเหลือเลย เราจะไม่เห็นความปลอดภัยที่เขามานั่งกอดกันแบบเนี้ย เราจะไม่รู้สึกแบอืบนี้ม อะ เราจะไม่รู้สึก ต่อให้เขาปลอดภัยจริง ๆ อะ เราก็จะไม่รู้สึกว่า ไม่จบ ความสัมพันธ์ของเขามันขนาดไหอืน ม คือใจหายมากเลยนะ ระหว่างทางมาเนี่ย ต่อให้งานมันสำคัญแค่ไหน แต่คือถ้าอยู่โดยที่ไม่มีมึงกูจะอยู่ยังไงต่อวะ เนี่ย อย่างเงี้ย อีกอืคำเนี้ย ม มันออกมาไม่ได้ ถ้ามันเป็นสถานการณ์จริง ๆ ถูกไหม แต่พอมันเป็นสถานอืม การณ์แบบนี้ที่ create ที่ทำขึ้นมา เซ มั ต นเล ซี ยทำขึ้น ให้มา ความรู้เพื่อให้ สึ มั ก นมาจบนี้ มันเลยทำให้ความรู้สึกอืจริง ม เขาเลือกที่จะทำให้เป็นความรู้สึกจริง อันนี้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าถ้าในแง่ของละครน่ะ มันสามารถยกสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการเปรียบเทียบขึ้นมาได้ เผลอ ๆ ละครไม่จำเป็นต้องถ่ายด้วยซ้ำว่า มันมีซีนอะไรแบบไหนยังไง ยกคนบาดเจ็บออกไปเลยได้ยังด้วยซ้ำ ถูกเปล่า แล้วก็ใส่ไฟแดงฉาน1 ดวงกับคนนอน 1 ที่จบ ถูกไหม คือให้มันเป็นแบบว่าเล่าบริบทมายังได้เลย อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ เพราะว่าด้วยความเป็นซีรีส์เนาะ ถ้าภาพมันจะไม่มีเลยก็เอาอีก ถูกเปล่า มันมีทั้ง turbulence แบบอืตัวเขม ย่า อย่างเงี้ย ในบนเครื่องอย่างเงี้ย ซึ่งมันดูแล้วรู้สึกแบบ อื้อฮือ ยากที่จะเชื่อ อันนี้เอาตรง ๆ เนาะ ยากที่จะเชื่อ แต่ไอ้ความที่ยากที่จะเชื่อในสถานการณ์นั้นน่ะ มันกลับกลายมาเป็นง่ายที่จะเชื่อกับความรู้สึกของตัวละคร ซึ่งป๊อบคิดว่าตรงการที่จบแบบเนี้ย มันเอื้อกับการที่มันจะไปเมก เซนส์ มากขึ้นในยามที่เขาโอเคกับการที่อยู่ไกลกัน ถูก เพราะเขาเจอสิ่งที่ใหญ่ อืกว่า ม รักระยะไกลมาแล้ว คืนี่อกคืารอสิ่งหนึ่งแที่ย เขา ก ใช่ อืม เขารู้สึกแล้วไงว่า อืม เมื่อไหร่ที่ชีวิตเขา unsecure อะ เขาจะคิดถึงคนคนเนี้ย อืแล้วในม ที่สุดอะ ต่อให้อืสถานม การณ์ข้างหน้ามันจะใหญ่กว่านี้ หรือเล็กกว่านี้ ร้ายแรงกว่านี้ก็แล้วแต่ เขามีหลักแล้ว แล้วมันไม่ได้มีหลักอืแค่คู่ม เดียว เขามีหลักทั้ง 2 คู่ อืม
ใช่คือพี่ก็ใช่เลยรู้สึกว่าใช่ต่อให้มันไม่จริงในสภาวะหรือไม่ใช่ต่อให้มันไม่จริงในสถานการณ์นั้นๆน่ะแต่มันสร้างสภาวะความเป็นจริงให้กับตัวละครแล้วมันเซ็กเคียวแล้วปุ๊บเนี่ยพี่ยอมนะเอาตรงๆพี่ยอมอืมอืมอืแต่มว่าอาจจะมีไม่รู้นะมันอยู่ที่วิธีการมองนะวิธีการมองละกันอยู่ที่อืวิธีการมองละมกันถามว่าโอเคไหมกับวิธีการแบบการเทอร์บูเลนต์แบบนั้นไม่โอเคหรอกส่วนตัวนะไม่โอเคหรอก แต่เลือกที่จะไม่มองอีแบบนั้นอะเลือกที่จะมองแบบวิธีการเลือกของเขาที่จะเอามาเพื่อให้มันจบจริงในความรู้สึกอืมอืมส่วนตัวนะเพราะว่าอีพีหน้าคงจะต้องคลี่คลายเป็นประเด็นของแม่อะไรอย่างงี้แต่ละนัดก็น่าจะอืคลี่คลายอีพีหน้ามนะอืทีแรกน่ามจะคลี่คลายอีพีคือหน้าเพราะว่าประเด็นแม่เข้าใจได้นะคือการที่รับแม่กลับเข้ามาน่ะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือกลัวแม่จะทิ้งไปอีก ความรู้สึกของตัวละครโตโต้นะจะบอกว่ามันไม่เซ็สิ่งที่มันน่ากเคียวเนาะกลัวกับแม่ถูกไหมกลับมาคือมันไม่ใช่เคียวอ่ะอืมไม่ใช่เคียวอ่ะที่กลัวคือกลัวว่าแม่กลับมาแล้วแม่จะทิ้งอีกเพราะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยที่แม่ทำแม่ทำเพื่อให้แม่แค่รู้สึกผิดน้อยลงเท่านั้นเองอืมแต่ว่าก็เรื่องนี้ก็เขามีคนให้ซับคำซัพพอร์ตไงมีน้องคณิตซึ่งก็เนาะไม่ได้แบบว่าจะไปเปลี่ยนความคิดนะว่าคุณจะต้องแบบว่านู่นนี่กับแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อว่าเขาก็อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แหละการที่แม่กลับมานู่นเนี่ยโน่นเพื่อนน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเพื่ออีพีหน้าเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็น่าจะมีซีนที่อะไรอะแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ปรับคือกับครอบครัวนู้นอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าตัวแม่น่าจะกลับมาอืมพี่ว่าคือถ้าเราบอกว่าอีพีหน้ามันน่าจะเป็นแบบว่าความคอมพลีทแล้วแหละอืมคือคอมพลีทใช่แบบเว้าใช่แหว่งอะความคอมพลีทแบบทรงเออะแม่ค่ะอาจจะไม่ได้กลับมาอืมแบบมาอยู่ร่วมชายคาแต่ว่าแม่กลับมาในพื้นที่อืมของเขาได้แล้ใช่วอะไรใช่อย่างเงี้ยอันที่หนึ่งแล้วอืก็มอืมการแบบทหารมันอาจจะแบบว่าผ่านไป2 ปีอะไรอย่างเงี้ยสมอืมมุตินะก็คือใช้อืแบบ ม time flies อืเงี้ยมไม่รู้ส่วนตัวพี่รู้สึกเพราะว่าเอาตรงๆวันเนี้ยพี่รู้สึกว่าริวเล่นแบบเล่นหวานกว่าปกติ อืมเล่นเล่นอืมน้ำหนักมันแน่นเท่ากับตอนที่คณิตรักโตแล้วอะอืมมันวันนี้เขาเป็นเริ่มแบบเป็เออนคนที่ต้องปลอบนะครับเป็นคนที่เออต้องปลอบมันโอ้โหเริ่มรู้สึกต้องปลอบว่าเขาจูนกันแล้วอ่ะ connecting อ่ะมันมี อ่า connecting ใช่แหละใช่แล้วอืแล้วเป็น ม connecting ที่โหซัพพอร์ตดีชิบหายเลยใช่ใช่ดีแบบดีคนที่แบบอิจฉา ปลอบเราแล้วแล้วเราเชื่อจริงอีพีนี้เชื่อจริงจริงอีพีนี้เชื่อเชื่อขึ้นเยอะมากอืแล้วมโอ้โหเล่นแบบเล่นไม่เยอะนะพี่ว่าเขาเล่นไม่เยอะแต่เล่นแล้วรู้สึกได้อืมว่าความรู้สึกที่เขาห่วงตัวละครตรงหน้ามันเกิดขึ้นจริงอืมแล้วอืมเขาพร้อมจะซัพพอร์ตในแบบว่าถ้าอันนี้ไม่ได้เราก็อย่างนี้สิโอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยไปอืมแก้ปัญหาอืมเอาอะไรเงี้ยมันดูแบบโอ้ยอืมชีวิตอืมดีขนาดไหนแล้วคือมีแฟนแบบบางนี้อ่ะครั้งเราก็ไม่ได้ต้องการคำมั่นสัญญาว่าผมจะรอหรืออะไรก็ตามแต่คำพูดแบบอืเนี้ยมมันไปไกลกว่านั้นอีกมันเห็นถึงถูอนาก คตที่แบบว่าใช่ใช่ฉันจะยืนอยู่ปลายทางที่เธอออกมานั่นแหละคือมันมันอืมมันมันอืมไม่แบบมันไม่ใช่แบบว่า วอร์ดดิ้งที่แบบว่าคำมั่นสัญญาในงานแต่งที่ฉันจะดูแลเธอตลอดไปฉันอยู่เคียงข้างตลอดมันคือไปมากกว่านั้นอ่ะเขาอืพี่รู้มสึกว่าเรื่ออืงนี้มันเป็นเรื่มองเรื่องที่คำง่ายๆที่ตอนเนี้ยคู่เนี้ยเขาเริ่มเป็นคู่ชีวิตกันแล้วอะด้วยซ้ำนึกอืมออกปะคืออืมเฮ้ยแบบเพราะว่าคู่ชีวิตมันไม่ใช่บอกว่าช่วยกันแก้ปัญหาปะมันไม่ใช่แค่นั้นปะคู่ชีวิตอะมันต้องมองแล้วเนอะว่าเอ้ยปัญหามันมีแหละชีวิตการใช้ชีวิตมันปัญหามันมีเรามีปัญหากันตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ก็ค่อยแก้ไหมให้ปัญหามันอืมมาก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อยแก้แล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นคู่ชีวิตที่แบบเธออยู่กับฉันแล้วจะไร้ปัญหาแต่เอเธออยู่กับอฉันแล้วเราจะเดินผ่านปัญหานี้ไปด้วยกันแล้วมากกว่าเราจะไปด้วยกันใช่น่ะใช่มันใช่ใช่พี่ว่ามันน่ารักดีมันไม่ใช่เป็นการจับมือแบบใครจะชนะอ่ะจะประกาศผลอืมผู้ชนะนึกออกปะแต่มันจะเป็นการจับมือแบบอืมป่ะเราไปด้วยกันอืมอืมคือก็โดยรวมเราเมื่อบอกว่าตัวละครตัวหนึ่งบอกว่า มันเจมส์ก่อนเลยบอกว่าตัวละครตัวหนึ่งมันมองว่ามันมีอุปสรรคแต่ตัวละครอีกตัวหนึ่งจะมองว่ามันไม่ใช่อุปสรรคไม่ใช่ปัญหาเลยเรามีวิธีการที่จะแก้ไขมันได้อยู่เราอยู่ด้วยกันได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้อ่ะอืมก็เลยแบบว่าปีนี้น้องริวเล่น
มันดีมากเลยนะเพราะว่า เล่นฮิวเนอะสายอันนี้ตาของม่อนเล่นฮิวเลยม่อนเองแบบม่อนแบบตัวดรากังม่าแล้ววลอ่ะเตมารียมตัวโศกไปไหนกแล้วอ่ะได้หมดแล้วทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านักริวเล่นแบบให้ความรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเออ someone I can lean on อะไรอย่างเงี้ยก็เนาะคือเนาะเชื่อได้ในพีนี้เชื่อได้ว่าเขาสามารถให้เป็นไหลให้กับม่อนได้ให้กับพี่อัคคณีของเขาพี่อัคคีของเขาได้ซบอะไรอย่างเนาะเงี้ยเนาะอันนี้มันดูเป็นแบบว่าเออเป็นเออผ้าเย็นที่ชุบน้ำเย็นฉ่ำๆมาเช็ดหน้าใช่นักกีฬาใช่ใช่มันดีอ่ะอืม ใช่ใช่ก็แล้วก็ชอบตรงถ้าสิ่งที่ชอบก็คือจังหวะการเขาไม่ปล่อยให้ลงอารมณ์ที่มันเป็นดราม่านานเนาะๆตอนนี้พวกก็จะดึงขึ้นมาจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่เป็น positive ถ้าตัวละครตัวหนึ่งเริ่มจะลบแล้วพวกตัวละครตัวหนึ่งจะเป็น positive ทันทีคือเขาพจะร้อมบวกทันทีจะสลับไหลให้กันเอาหัวมาพิงอ่ะ คือแบใช่บมันใช่ดึงอะไรวะปมใหญ่มากทำไมแก้ง่ายมากอย่างการไม่บอกว่าบอกว่าติดสายการบินอ่ะ อืมอืมก็มันไม่เห็นต้องแก้เฮียเลยมันไม่เห็นต้องแบบว่าเป็นดราม่าใหญ่โตเลยเพราะว่าในเมื่อมึงเป็นคู่ชีวิตกันแล้วอะถ้ามึงไม่เข้าใจเนี่ยแหละถูอืกปะมมันไม่สมอืควรจะมเป็นคู่ชีวิตแล้วมันคือแบบอืมเฮียแม่งแบบโอ้โหแฟนกูจะได้ไปเติบโตว่ะเอาว่ะอืมกูก็อืม ต้องเติบโตว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันดูรู้สึกแบบใช่ใช่เอมันเป็นความรักขอองคนโตเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องอื่นๆเองนะในเรื่องที่เราเคยดูเคยรีแอคหรือว่าเคยดูเรื่องอื่นๆมาในชีวิตนะมันคงจะดราม่าแล้วมันคงจะแบบว่าโอ้ยทำไมโศกไม่ได้อยู่พอสมควรคือในพีเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยจะต้องงอนกันแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คืออ่ะก็มันคือชีวิตอ่ะมันเป็นความรักของคนที่เข้าใจชีวิตเราด้วยนะจริงเข้าใจมันเป็นอย่างนี้ยก็มันเป็นอย่างนี้เออใช่ไหมในเขาโตเมื่อจับได้ใบเติบโตแดงแล้วในมาแล้วเมื่อต้องไปเขาล้มนี่แล้วแล้วเนาะม ใช่ใช่ใช่มันเป็นดราม่าของคนที่โตแล้วก็มองปัญหาว่ามันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราจะไม่มีอือุปม สรรคเลยไม่ได้หรอกในชีวิตเนี้ยหนูนาว่าไงนะเมื่อกี้ อ๋อจำไม่ได้ละ แรไม่หรอกงก็คือมากจะบอกว่ามันโดยรวมแล้วอ่ะมันทำให้มีมุมมองกับความรักในมุมที่เขาอยากจะนำเสนอก็คือมันคนเรามันรักอ่ะก็คือส่วนหนึ่งแต่การเติบโตไปด้วยกันต่างหากที่มันจะทำให้ความรักมันยั่งยืนและไปกันได้อะนะในวัยที่เขากำลังจะต้องสร้างตัวก็EPนี้เขาก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีอนาคตร่วมกันได้ยังไงอย่างนี้ดีกว่าอืมอืมประมาณนี้ใช่ประมาณนี้แหละครับผมทุกคนอันเนาะนี้คือบอกก่อนนะกรุบมันกริบกรุบกริบเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราอ่มันเป็นา แค่ความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเรานะมันเป็นการตีความจากประสบการณ์ของพวกเรามุมมองของพวกเราเองเธอเห็นอย่างไรเธอคิดอย่างไรมาบอกเราด้วยเราก็อยากใช่รู้เม้นว่ามาว่าบอกว่าอืมเฮ้ยมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ อืตอนม แรกหนูก็ไม่คิดเลยมากหรอกพอฟังพี่อะหนูคิดหนักกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ยก็ว่ามาก็เลยอยากรู้ขนาดที่ก็ว่ามาเอแม่อไม่ต้องเข้ามากอดหรอกมันต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะให้อภัยว่ามาว่ามาแต่ว่าแต่บ้านเออพี่อะเจอกอดเข้าไปปุ๊บจบมันเป็นการขอโทษที่พี่รู้สึกว่าแบบภาษาร่างกายบางทีมันมันเยียวยาและชดเชย แต่ละคนอืมประสบการณ์ชีวิตไม่ต่างกันเหมือนกันต่างกันไม่มีปัญหาครับอืผมใช่เอามาใช่เล่าเอามาแชร์กัน เพราะว่ารีแคปคือสิ่งนี้แหละรีแคปคือสิ่งที่เราอยากรู้ว่าคิดยังไงบ้างอืมใช่ซีรีส์มันนะทำงานมาให้พวกเราได้ตีความแล้ว เราก็ตีความไปแล้วแล้วเธอล่ะตีความหรือยังเออืมมาตีความกับมีเราหน่อยคำว่าไงมาเล่าให้เราฟังหน่อยเอมาเล่าให้แล้วฟังหน่อยเธออืน่ะมโอนแล้วหรือยังแรงมากแรใช่งกว่าหนักกว่าสุดเธอขอบคุณทุกรู้ว่าเธอโอคนที่โอนมานแล้วด้วยใช่ไหม นะคะ ขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนคนที่โอนแล้วก็ขอบคุณนะครับที่มีมากมากับให้ที่มีมาให้กับพวกเรามาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการสแกนเรอร์หรือว่ากด subscribe ก็อีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนนะ อย่าลืมมาดูเยอะๆแต่ว่ากดยังนะลองกลับไปดูก่อนนะคืออย่ากด2 ทีนะ2 ทีมันออกเลยทีเดียวนะกดทีเดียวเข้ามาถ้ากด2 ทีมันคือเอาออกเอาออกอย่างเงี้ยกดทีเดียวกดเป็นเลขที่โอเคทุกคนวันนี้พวกเราต้องขอบ3 คนนะครับต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณมากไปกว่านั้นคือ GMMTV นะครับเจ้าของคอนเทนต์ที่แบบมีอะไรขนาดนี้มากมายขอบคุณทีมงานนักแสดงผู้กำกับทุกคนเลยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ A Dog and a Plane หมาเห่าเครื่องบินนะจ๊ะวันนี้ EP 9 กับพวกเราปากิชาแนลไปละจ้ะเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยนะครับแล้ววันนี้ไปละครับสวัสดีครัสวับสดีครับบ๊ายบาย Ding, ding.